นางสีดาแกตายแน่เมื่อยักษ์ร้ายจากใต้บาดาลแทรกซึมเข้าสู่วังหลวงพร้อมด้วยอาถรรพ์มนต์ดำสะกดให้พระรามคลุ้มคลั่งสั่งฆ่าเมียรักเมื่อเทพบนฟ้าตีกันเดือดร้อนจนถึงโลกมนุษย์ขบวนเดินทัพของพระสัตรุษจะเป็นยังไงมัจฉานุลูกลิงครึ่งปลาจะใช้ชีวิตบนบกรอดไหมเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่31อาถรรพ์รูปวาดผีสิงครับณป่ากว้างใหญ่ขบวนของพระพศพระสัตรุษกำลังเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาหลังจากที่กำราบเท้าจักรวรรดิลงเรียบร้อยแล้วแต่ทว่าหนทางเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นนักเนื่องมาจากเทพแห่งเมฆวลาหกกำลังทำงานอย่างหนักบันดาลพายุใหญ่และก็หาฝนตามฤดูกาลให้ตกลงมาจนท่วมป่าและพอเมื่อฝนตกแล้วนางมณีเมขลาก็ถือดวงแก้วมณีออกมาร่ายรำโยนแก้วเล่นน้ำจนเกิดแสงวาววับไปทั่วท้องฟ้าตอนนั้นเองครับยักษ์ปโรธอสูรสวรรค์ซึ่งอาศัยอยู่ในวิมานแก้วก็ได้เห็นดวงแก้วงามของนางมณีเมขลาและเกิดอยากจะได้มาครอบครองมันจึงหยิบเอาศรอาวุธคู่ใจเหาะไปไล่ตามนางมณีเมขลาและในตอนเดียวกันนั้นรามาสูรที่กำลังเที่ยวเล่นอยู่ในหมู่เมฆก็ได้เห็นและอยากจะได้ลูกแก้วของนางมณีเมขลาด้วยมันจึงกวัดแกว่งขวานเพชรไปไล่ล่าตามนางอีกคนและแทนที่นางมณีเมขลาจะตื่นกลัวเธอกลับโยนแก้วล้อเล่นหยอกกับยักษ์ทั้งสองตนอย่างสนุกสนานเวลาที่พวกยักษ์เข้าใกล้นางก็จะซ่อนดวงแก้วแล้วหายเข้าไปในเมฆที่มืดมิดและพอสลัดตัวออกมาได้นางมณีเมขลาก็จะชูดวงแก้วขึ้นใหม่เจ้ายักษ์ทั้งสองก็จะไล่ตามไปอีกด้วยความโมโหรามาสูรเนี่ยก็จะพยายามขว้างขวานเพชรไปใส่จนเกิดเสียงดังเปรี้ยงปร้างสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาลส่วนเจ้ายักษ์ปโรธก็จะยิงศรไปตัดหน้าแต่มันก็ไม่เป็นผลทั้งสองยักษ์เบียดเสียดไล่คว้าดวงแก้วของนางมณีเมขลากันวุ่นวายไปหมดโดยที่ไม่รู้เลยว่าบนพื้นโลกกำลังรับเคราะห์จากการไล่ล่าของพวกเขาขบวนของพระพศเนี่ยนะครับต้องเผชิญกับความมืดมิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุฝนและน้ำป่าไหลหลากเป็นอุปสรรคจนพระพศเนี่ยโมโหมากคิดว่าศัตรูคงส่งพวกเทพเหล่านี้มาบันดาลภัยพิบัติขัดขวางตนพระพศจึงจัดการง้างศรเทพกะว่าจะแผลงศรขึ้นฟ้าแต่พี่เพกได้มากอดขาและห้ามปรามเอาไว้ขอให้พระพศอย่าได้โกรธไปเลยเพราะนี่มันไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นประเพณีโลกแต่โบราณเมื่อถึงฤดูกาลแล้วเทพก็จะต้องทำงานตามหน้าที่ขอแค่ให้พระพศยิงศรขู่ไล่เทพวลาหกไปให้พ้นทางก็พอแล้วพระพศได้ฟังแบบนั้นก็เห็นชอบด้วยจัดการแผลงศรสร้างเสียงดังสนั่นไปทั่วน่านฟ้าจนเทพวลาหกปโรธรามาสูรและเมขลาตกใจเพ่นหนีหายไปจากเส้นทางทันทีไม่นานครับฝนก็หยุดตกท้องฟ้าก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้งและกองทัพก็สามารถเดินทางต่อไปได้จนพวกเขาผ่านกรุงลงกาขบวนก็ได้แวะพักผ่อนครู่หนึ่งแล้วจึงออกเดินทางสู่แผ่นดินใหญ่กันต่อไปโดยอาศัยร่างของหนุมานที่ขยายใหญ่นอนทอดร่างเป็นสะพานให้ขบวนทั้งหมดเดินข้ามมหาสมุทรไปได้จากนั้นขบวนของพระพศก็ผ่านเข้าไปในป่าอีกนานพอสมควรจนในที่สุดก็กลับมาถึงกรุงอโยธยาได้อย่างปลอดภัยพระรามที่ได้เห็นกองทัพของน้องๆกลับมาเนี่ยก็ดีใจมากรีบเรียกให้พาลักษ์และคนอื่นๆออกมาต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่พระพศพระสัตรุษและเหล่าขุนพลยักษ์และวานอนก็ไม่รีรอครับเล่าเรื่องการทำสงครามตั้งแต่การกอบกู้กรุงลงกาจากทศพินจนไปถึงการปราบเท้าจักรวรรดิให้พระรามและพาลักษ์ฟังพระรามเนี่ยปราบปลื้มมากรีบจัดงานเฉลิมฉลองและปูนบำเหน็จให้แก่ผู้กล้าทุกคนอย่างสมน้ำสมเนื้อแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับที่เมืองยักษ์ใต้บาดาลวัยวิกกับมัจฉานุก็ดันเกิดคิดถึงพระรามขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองจึงยกขบวนใหญ่เดินทางขึ้นมายังพื้นโลกจนมาถึงหน้าด่านของอโยธยาวัยวิกกับมัจฉานุก็ดันเห็นร่องรอยของต้นไม้ที่หักโค่นและรอยเท้าของกองทัพขนาดมหึมาที่เพิ่งเคลื่อนผ่านไปพวกเขาจึงคิดไปว่ามันคงเป็นกองทัพยักษ์ที่ยกมาโจมตีพระรามแน่วัยวิกกับมัจฉานุจึงสั่งหยุดทัพ
ทัพตั้งมั่นไว้ที่เชิงเขาใหญ่เพื่อไปสืบข่าวให้แน่ใจซะก่อนว่าควรจะเข้าเมืองหรือไม่แต่บังเอิญครับว่าวันเดียวกันนี้เองท้าวมหาชมพูผู้ครองกรุงชมพูก็เกิดคิดถึงนิลพัทเนื่องจากนิลพัทได้ติดตามพระพจน์กับพระสัตตรุษไปทำสงครามนานแล้วแต่ยังไม่กลับเมืองสักทีท้าวมหาชมพูก็เลยยกขบวนวานอนมาสืบข่าวที่กรุงอโยธยาเหมือนกันและพวกเขาก็ได้เห็นร่องรอยการเคลื่อนทัพขนาดใหญ่อยู่หน้าเมืองเหมือนกันเด้ท้าวมหาชมพูจึงเกิดความกังวลกลัวว่ากรุงอโยธยากำลังมีภัยก็เลยตัดสินใจหยุดทัพแล้วตามรอยลัดเลาะตามป่ามาดูเรื่อยๆจนได้มาเห็นกองทัพยักษ์จากเมืองบาดาลที่ซ่อนตัวอยู่จังหวะชุลมุนจึงบังเกิดขึ้นทันทีเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิดคิดว่าเป็นศัตรูกันทั้งสองกองทัพจึงเข้าสู้รบกันอย่างดุเดือดทะยานตัวจู่โจมกันอย่างไม่ลดละจนฝุ่นตลบปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเมื่อพระรามในกรุงอโยธยาได้ยินเสียงแห่งความวุ่นวายจึงไหว้วานให้หนุมานเร่งไปตรวจดูทันทีเมื่อหนุมานมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ได้พบกับกองทัพยักษ์จากบาดาลกำลังรบอยู่กับกองทัพลิงของเมืองชมพูอยู่หนุมานจึงรีบทะยานตัวลงไปยืนขวางกลางสนามรบแล้วขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกตีกันเพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่ศัตรูกันเลยไม่นานครับเหตุชุลมุนวุ่นวายหน้าเมืองก็จบลงต่างฝ่ายต่างเข้ามาขอโทษกันแล้วจึงสั่งให้กองทัพของพวกเขารออยู่นอกเมืองจากนั้นท้าวมหาชมพูวัยวิกและมัจฉานุจึงติดตามหนุมานไปเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาต่อไปเมื่อพระรามได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน้าเมืองก็หัวเราะชอบใจก่อนจะจ้องมองไปที่มัจฉานุวานอนที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกับหนุมานมากๆแต่ขัดตาอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือหางปลาที่ได้มาจากแม่หนุมานเองก็เห็นตรงกันกับพระรามด้วยนะครับเพราะหางปลานี้มันทำให้มัจฉานุใช้ชีวิตบนบกได้ไม่สะดวกเลยหนุมานจึงขอให้พระรามช่วยตัดหางปลาของมัจฉานุออกให้หน่อยพระรามก็ยินดีมากรีบชักพระขันวิเศษออกมากวัดแกว่งแล้วตัดหางปลาของมัจฉานุออกด้วยอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ของพระนารายณ์หางปลาของมัจฉานุมันก็หายไปโดยที่มัจฉานุไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิดหนุมานกับมัจฉานุต่างก็ปรีดายิ่งนักก้มลงกราบขอบคุณพระรามกันยกใหญ่เพราะตอนนี้ลูกลิงจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วพระรามก็เลยเห็นสมควรที่จะให้มัจฉานุไปสมรสเป็นคู่ของนางรัตนมาลีเพื่อร่วมกันปกครองกรุงมลิวันต่อไปเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้าเมืองทั้งหลายต่างก็พาไพร่พลของตนแยกย้ายกันกลับเมืองไปส่วนพระรามก็อยู่ปกครองกรุงอโยธยาอย่างสงบสุขกระทั่งเวลาผ่านไปได้ไม่นานครับนางสีดาก็ตั้งครรภ์อ่อนๆได้3 เดือนทุกคนต่างก็ยินดีและมีความสุขกันอย่างมากแต่แล้ววันหนึ่งครับขณะที่พระรามพาพระลักษมณ์ยกขบวนไปเที่ยวป่านางสีดาที่อยู่ในปราสาทพร้อมกับเหล่านางกำนันมากมายก็เกิดร้อนเนื้อร้อนตัวอยากจะออกไปเล่นน้ำกันสักหน่อยนางสีดาจึงชักชวนเหล่านางกำนันพากันยกขโยงไปอาบน้ำที่ท่าอาบซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะครับนางอาดูลยักษ์ตนหนึ่งในวงของทศกัณฐ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็ได้รับรู้ถึงความสุขสันต์ของกรุงอโยธยาและเธอก็เป็นยักษ์อีกตนหนึ่งที่แค้นเคืองแทนทศกัณฐ์และก็ญาติวงยักษ์ทั้งหลายวันนี้นางอาดูลจึงขึ้นมาเหนือพื้นดินซุ่มรออยู่ข้างๆแม่น้ำแล้วมาเฝ้าดูนางสีดากับนางกำนันเล่นน้ำด้วยความเกลียดชังก่อนจะคิดอุบายอันชั่วร้ายขึ้นมาได้ว่าเธอจะต้องพรากนางสีดาไปจากพระรามเพื่อแก้แค้นพวกมันจะได้ไม่ต้องมีความสุขกันอีกเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วนางอาดูลก็จัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นนางกำนันคนหนึ่งแล้วแอบเนียนเข้าไปปะปนกับหมู่นางกำนันทั้งหลายของนางสีดาและเมื่อนางสีดากลับปราสาทนางยักษ์อาดูลก็เดินตามไปอย่างแนบเนียนโดยไม่มีใครสงสัยระหว่างที่นางสีดากำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนแท่นท่ามกลางหมู่นางกำนันนางอาดูลก็ค่อยๆขยับเข้ามานั่งใกล้ๆเพื่อชวนคุยว่าตอนที่พระนางสีดาถูกจับไปอยู่ในกรุงลงกานั้นคงจะลำบากหน้าดูนางก็เลยอยากจะรู้ว่าหน้าตาของทศกัณฐ์มันเป็นยังไงตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนางสีดาที่ไม่ได้ระแคะระคายอะไรก็ตอบนางอาดูลทุกอย่างว่าพญายักษ์10 หน้านั้นมีลักษณะยังไงบ้างแต่ไม่ว่าจะบอกยังไงนะครับนางอาดูลก็ยังไม่เห็นภาพ
นางยักษ์อดูลก็เลยขอให้นางสีดาช่วยเขียนรูปของทศกัณฐ์ให้ดูเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งฝ่ายนางสีดาผู้ใสซื่อก็ไว้วางใจนางกำนันรีบหยิบเอากระดานชนวนขึ้นมาวาดรูปทศกัณฐ์ที่มี10หน้า20มือให้ดูเหล่านางกำนันคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็พากันขยับเข้ามานั่งล้อมวงกับนางอดูลมุงดูรูปที่นางสีดาวาดไปและวิจารณ์ไปว่าทศกัณฐ์เนี่ยน่าเกลียดและก็น่ากลัวจริงๆส่วนนางอดูลเนี่ยก็ยิ้มอ่อนๆก่อนจะรีบคืนร่างแล้วเข้าไปสิงอยู่ในรูปของทศกัณฐ์ที่นางสีดาวาดทันทีฝูงนางกำนันเนี่ยต่างพากันตื่นตระหนกจนวงแตกวิ่งชุลมุนร้องกรี๊ดไปทั่วห้องนางสีดาที่แม้จะตกใจมากเช่นกันแต่ก็พยายามตั้งสติและเรียกสติเหล่านางกำนันทั้งหลายให้กลับมาจากนั้นก็รีบหยิบเอารูปทศกัณฐ์ผีสิงไปทำลายทิ้งแต่ทำยังไงก็ทำลายไม่ได้นะครับทุกคนเอาน้ำมาล้างภาพมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นและทันใดนั้นเองล่ะครับขบวนเที่ยวป่าก็กลับมาพอดีนางสีดาที่ไม่รู้จะทำยังไงและก็กลัวว่าสามีเนี่ยจะเข้าใจผิดเธอเลยตัดสินใจโยนกระดานชนวนไปซ่อนไว้ที่ใต้เตียงนอนแทนซึ่งค่ำคืนนั้นพระรามกับนางสีดาก็นอนพักผ่อนอยู่บนเตียงนี้ด้วยกันตามปกติแต่ทว่าเตียงที่นอนอยู่ทุกวันนี้มันกลับนอนไม่สบายตัวเหมือนเคยเพราะรูปผีสิงได้บันดาลให้พระรามรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวสักพักหนึ่งครับพระรามก็เริ่มร้อนเผาจนนอนไม่ได้เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งนอนยังไงก็นอนไม่หลับต้องออกไปยืนรับลมอยู่ที่ริมหน้าต่างด้วยความหงุดหงิดซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนพระรามเนี่ยก็เหมือนผีเข้าสิงทำอะไรก็หงุดหงิดไปหมดแม้เพียงแค่ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของเหล่านางกำนันนอกห้องนอนเพียงแค่นิดเดียวพระรามก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟชักพระขันออกมาแล้ววิ่งไปกระทืบเท้ากวัดแกว่งพระขันไล่ฟาดฟันพวกเธอเหล่านางกำนันเนี่ยต่างตกใจกลัวจนตัวสั่นร้องกรีดกราดวิ่งหนีกันวุ่นแต่ก็ยังโชคดีครับที่ไม่มีใครถูกคมพระขันของพระรามนางสีดาเองที่ตื่นมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นพระรามคลุ้มคลั่งก็รีบสั่งให้นางสนมคนหนึ่งให้ไปเรียกพลักษ์มาช่วยดูพี่ชายเมื่อพลักษ์มาถึงเขาก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่รีบเข้าไปกอดขาห้ามปรามพี่ชายเอาไว้ทันทีเมื่อพระรามได้เห็นน้องชายเนี่ยก็เริ่มสงบลงและก็มีสติขึ้นมานิดนึงและก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างมาดลใจให้ตนเกิดร้อนเนื้อร้อนตัวแบบนี้แน่พระรามจึงขอให้พลักษ์ช่วยตรวจดูห้องนี้ให้หน่อยพลักษ์ก็ไม่รอช้าครับขอให้พระรามนางสีดาและเหล่านางกำนันออกไปจากห้องเพื่อเริ่มต้นการค้นหาสิ่งผิดปกติอย่างละเอียดพลักษ์เนี่ยนะครับหรือดูทั้งพรมฉากม่านแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลยกระทั่งพลักษ์สังเกตเห็นกระดานชนวนแผ่นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงพลักษ์จึงหยิบมันขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นรูปของพญายักษ์ทศกัณฐ์พลักษ์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับถึงกับเหงื่อตกจนไม่รู้จะทำยังไงแต่สุดท้ายเขาก็ต้องนำกระดานชนวนนั้นไปให้พี่ชายดูเมื่อพระรามได้เห็นรูปของทศกัณฐ์ก็ถูกมนต์ในรูปผีสิงบันดาลให้เกิดโทสะตวาดเสียงดังถามกับเหล่านางกำนันว่าใครหน้าไหนบางอาจเขียนรูปยักษ์มาซ่อนไว้ที่ใต้เตียงของข้าเหล่านางกำนันเนี่ยก็กลัวจนหน้าซีดเลยนะครับจะพูดความจริงก็เกรงใจนางสีดาได้แต่ก้มหน้านิ่งไม่พูดอะไรสักคำนางสีดาที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีทั้งยังสงสารเหล่านางกำนันที่อาจจะต้องมารับผิดแทนตนเธอจึงอธิบายความจริงทุกอย่างให้สามีฟังแต่พระรามเนี่ยกลับโกรธหนักกว่าเดิมชี้หน้าด่านางสีดาอย่างรุนแรงเพราะเข้าใจผิดคิดว่านางสีดามีใจรักทศกัณฐ์ไปแล้วและก็คิดถึงพญายักษ์จนต้องวาดรูปเอาไว้ดูทำเอานางสีดาเนี่ยร้องไห้อย่างหนักพระรามเนี่ยนะครับรีบบอกให้พลักษ์จัดการนำตัวนางสีดาไปฆ่าทิ้งในป่าบัดเดี๋ยวนี้อย่าให้ตนได้เห็นหน้านางอีกพลักษ์เนี่ยก็ตกใจมากรีบเข้าไปขอโทษแทนพี่สาวพยายามเกลี้ยกล่อมให้พระรามใจเย็นลงก่อนแต่พระรามก็ไม่สนใจซ้ำยังโมโหหนักกว่าเดิมพลักษ์ที่กลัวว่านางสีดาจะถูกทำร้ายเขาเลยต้องรีบหยิบพระขันวิเศษประจำตัวแล้วพานางสีดารีบเดินเข้าป่ากาละวาดไปทันทีเมื่อลับตาคนแล้วพลักษ์ก็ถึงกับน้ำตาไหลสุดเข่าลงกราบแทบเท้าของนางสีดาเพราะตนเนี่ยไม่อาจจะลงมือสังหารพี่สาวได้เช่นเดียวกับนางสีดาที่ก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่
แต่นางสีดาก็ใจแข็งร้องขอให้พลักษ์ฆ่าเธอทิ้งเสียจะได้ไม่ต้องโดนอาญาไปด้วยอีกคนหากไม่ทำตามคำสั่งของกษัตริย์พลักษ์ก็ได้แต่สะอึกสะอื้นเพราะไม่อาจจะลงมือได้จริงๆได้แต่กำพระขันเอาไว้อยู่นาน2 นานจนนางสีดาเนี่ยตระหนักได้ว่าพลักษ์เนี่ยคงไม่ยอมลงมือแน่ๆเธอจึงจัดการด่าทอเหน็บแนมพลักษ์ให้เจ็บใจว่าที่ไม่กล้าลงมือเนี่ยไม่ใช่สงสารใช่ไหมแต่เป็นเพราะอยู่กลางป่ากัน2 ต่อ 2เลยคิดจะล่วงเกินพี่สะใภ้ตัวเองละสิพลักษ์ที่ได้ฟังคำดูหมิ่นเนี่ยก็ตระหนักขึ้นได้ทันทีว่าทุกคนในเมืองต่างก็เห็นเขาพานางสีดาเดินเข้าป่ามาชายและหญิงอยู่ด้วยกันในป่าเปลี่ยวๆไม่มีใครรู้เห็นความจริงหากรอดกลับไปทั้ง2 คนผู้คนก็คงจะเอาไปนินทาสนุกปากแน่สุดท้ายนะครับพลักษ์จึงต้องหนักแน่นข่มใจหลับตาลงแล้วยกพระขันขึ้นมาหมายจะลงดาบที่คอของนางสีดาให้ขาดในดาบเดียวแต่จู่ๆพลักษ์ก็ดันสลบสลายไปซะงั้นพระขันศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาก็หลุดออกจากมือล่วงลงบนคอของนางสีดาพอดีแต่ด้วยบุญญาธิการของนางสีดากับลูกในครรภ์อาวุธร้ายของพลักษ์มันก็กลายเป็นพวงมาลัยทิพย์ไปสวมลงที่คอของนางสีดาแทนนางสีดาเองก็ไม่ทันจะได้สนใจพวงมาลัยที่คอเมื่อเธอได้เห็นน้องสลบก็ร้องห่มร้องไห้รีบอธิษฐานขอให้ความซื่อสัตย์ของเธอช่วยเหลือน้องชายของเธอด้วยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับพลักษ์ก็ฟื้นคืนสติและได้เห็นนางสีดาที่ยังไม่ตายพลักษ์ก็ดีใจมากและทันทีที่พลักษ์รู้ว่าพระขันของเขากลายเป็นพวงมาลัยไปสวมที่คอของพี่สาวพลักษ์ก็เข้าใจทุกอย่างว่าพี่สีดานั้นบริสุทธิ์ใจอยู่เสมอเขาจึงถอดพวงมาลัยทิพย์คืนจากคอของพี่สาวทันทีที่มาลัยหลุดออกจากคอมันก็กลับคืนเป็นพระขันดังเดิมพลักษ์เนี่ยนะครับไม่อาจจะลงมือสังหารนางสีดาได้จริงๆเขาจึงขอให้นางสีดาหนีเอาตัวรอดไปส่วนตนจะไปหาดวงใจสัตว์ในป่าเพื่อนำกลับไปให้พระรามแทนว่าแล้วพลักษ์ก็รีบเดินหนีจากนางสีดาไปทั้งน้ำตาซึ่งระหว่างทางเขาก็ไม่ลืมที่จะเสาะหาเนื้อทรายหรือกวางสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอาหัวใจของมันกลับไปหลอกพระรามตอนนั้นเองล่ะครับพระอินทร์ที่รับรู้ถึงความเดือดร้อนของพลักษ์เขาจึงช่วยบันดาลซากเนื้อทรายตัวหนึ่งเอาไว้ข้างต้นไม้เมื่อพลักษ์เดินผ่านมาเห็นจึงจัดการควักเอาดวงใจของมันออกมาแล้วนำกลับไปถวายพระรามบอกว่าตอนนี้นางสีดาตายแล้วและนี่ก็คือหัวใจของนางพระรามที่ได้เห็นเนี่ยก็ทั้งโกรธทั้งเสียใจร้องไห้ไปด้วยแล้วก็หยิบเอาดวงใจนั้นมาด่าซ้ำก่อนจะย่ำเท้ากลับปราสาทไปเหมือนกับไม่อาลัยรักต่อนางสีดาเลยแม้แต่น้อยนางสีดาผู้น่าสงสารหลังจากที่แยกกับพลักษ์แล้วเธอก็เดินร้องไห้ลึกเข้าไปในป่าอันมืดมิดเพียงลำพังแม้จะกลัวและทุกข์ใจมากแค่ไหนแต่นางสีดาก็ยังคงต้องมีชีวิตต่อไปเพื่อลูกในท้องระหว่างการเดินทางที่แสนลำบากนี้เองล่ะครับพระอินทร์ก็ได้เข้ามาช่วยโดยการแปลงกายเป็นควายป่าใจดีเดินผ่านมาสอบถามนางสีดาว่านางโฉมศรีมาเดินร้องไห้อยู่ในป่าคนเดียวได้ยังไงนางสีดาที่เห็นควายป่ามาพูดด้วยก็คิดว่านี่คงจะเป็นเทวดามาช่วยเธอเลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ควายป่าฟังควายป่าเนี่ยก็พยายามปลอบใจและขออาสานำทางเธอไปยังที่ปลอดภัยเองนางสีดาผู้ไร้ที่พึ่งจึงเลือกที่จะเดินตามควายป่าไปเรื่อยๆจนรุ่งอรุณเธอก็มาถึงอาสมของฤาษีวัชมฤกษ์ตั้งอยู่กลางหุบเขาทันใดนั้นควายป่าใจดีก็อันตรธานหายไปโดยที่นางสีดาไม่ทันได้กล่าวขอบคุณเลยนางสีดาเนี่ยนะครับรีบเข้าไปกราบร่ำให้ขอความช่วยเหลือจากท่านฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยก็เมตตาไถ่ถามความเป็นมาจนได้รู้ความเดือดร้อนของเธอทั้งหมดพระฤาษีจึงพยายามปลอบใจนางสีดาว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตนจะช่วยเหลือเองเมื่อพูดจบฤาษีวัชมฤกษ์ก็พานางสีดาเดินออกมาไม่ไกลจากอาสมของตนเองแล้วจึงเนรมิตอาสมหลังงามให้กับนางสีดาได้ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเพื่อเลี้ยงลูกในครรภ์อย่างสงบนางสีดาเนี่ยซาบซึ้งมากเธอจึงตอบแทนฤาษีวัชมฤกษ์ด้วยการหาข้าวหาน้ำมาถวายช่วยทำความสะอาดอาสมอย่างดีทุกวันและเฝ้าเลี้ยงดูลูกในท้องของเธออย่างสงบเรื่อยไปครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวการเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาของกองทัพพระสัตรูธและพระพศรวมไปถึงการล้างแค้นของนางยักษ์อาดูลจนนางสีดาต้องถูกขับไล่ออกจากเมืองที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย